สวัสดีค่ะดิฉันแจ็คกี้หวัง Country Director ของ Google ประเทศไทยค่ะดิฉันรู้สึกยินดีมากที่ได้มาพบกับทุกท่านที่งาน Safer with Google ในวันนี้แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ดิฉันขอพูดถึงความปลอดภัยในชีวิตประจำวันทั่วไปรวมถึงสถานการณ์โควิด -19 ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ทุกภาคส่วนควรร่วมมือกันเพื่อฝ่าฟันวิกฤตนี้ไปให้ได้ทาง Google เองเราก็ทำงานกันอย่างหนักเพื่อช่วยเหลือคนไทยผ่านหลากหลายช่องทางค่ะอันดับแรกเรารู้ดีว่าคนเข้ามาที่ Google ก็เพื่อหาข้อมูลต่างๆและเราอยากที่จะช่วยให้ทุกคนได้รับข้อมูลสำคัญที่พวกเขากำลังมองหาหลายเดือนที่ผ่านมาเราพบว่าหนึ่งในข้อมูลที่ผู้คนค้นหาคือข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจโควิดเราจึงช่วยให้ทุกคนหาข้อมูลได้ง่ายขึ้นด้วยการนำฟีเจอร์ถามตอบแบบ crowdsource มาใช้ใน Maps และ Search โดยฟีเจอร์นี้จะช่วยให้คนไทยสามารถถามหรือแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือร้านขายยาในพื้นที่ที่มีบริการชุดตรวจหรือบริการตรวจโควิดได้อีกเรื่องที่สำคัญคือการช่วยให้คนไทยเข้าถึงข้อมูลที่สำคัญและจำเป็นอยู่เสมอเราทำงานกันอย่างใกล้ชิดกับองค์กรที่เชื่อถือได้เช่นองค์การอนามัยโลกกระทรวงสาธารณสุขและกรมควบคุมโรคเพื่อสื่อสารแนวทางปฏิบัติในการดูแลสุขอนามัยและการฉีดวัคซีนไปยังผู้คนในประเทศไทยให้มากขึ้นผ่านหลากหลายช่องทางเช่น Search Homepage และ YouTube การช่วยเหลือสังคมก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เราให้ความสำคัญเมื่อเดือนที่แล้ว Google.org ได้มอบเงินจำนวน $300,000 หรือประมาณ10 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือองค์การยูนิเซฟเพื่อใช้ในการช่วยเหลือโควิดในประเทศไทยแต่เราก็ทราบดีว่ายังมีองค์กรการกุศลอีกหลายแห่งที่ต้องการความช่วยเหลือดังนั้นเราจึงได้เปิดตัวหน้าเว็บเพื่อช่วยให้คนไทยทุกคนสามารถเข้าถึงและช่วยเหลือองค์กรที่น่าเชื่อถือเหล่านี้ได้ง่ายขึ้นเราจะยังคงเดินหน้าช่วยเหลือคนไทยในวิกฤตครั้งนี้ต่อไปแต่เราก็มีความหวังว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนว่าช่วงนี้ที่เราต้องอยู่บ้านกันมากขึ้นหลายคนหันมาพึ่งพาอินเทอร์เน็ตเพื่อทำงานและติดต่อสื่อสารกันมากขึ้นเป็นธรรมดานอกจากความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้คนไทยปลอดภัยในโลกออฟไลน์แล้วเรายังต้องการช่วยให้ทุกคนปลอดภัยบนโลกออนไลน์ด้วยเช่นกันค่ะอินเทอร์เน็ตเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้และโอกาสเราอยากให้ผู้คนได้รับประโยชน์ต่างๆจากอินเทอร์เน็ตพร้อมทั้งมีทักษะไหวพริบและความรู้เท่าทันเพื่อให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างฉลาดและรอบคอบนั่นคือเหตุผลที่เราจัดงานในวันนี้ขึ้นมาค่ะดิฉันต้องขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้เพื่อรับฟังแนวทางในการช่วยให้ทุกคนปลอดภัยบนโลกออนไลน์ยิ่งขึ้นในงาน Safer with Google ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของงาน Google for Thailand ค่ะเด็กเอ้ยเด็กดีใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยเด็กเอ้ยเด็กดีต้องเรียนรู้โลกออนไลน์เหมือนกันถ้าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตให้ปลอดภัยไม่ว่ากำลังจะทำอะไรเก็บข้อมูลเอาไว้ให้มันเป็นส่วนตัวไม่ต้องกลัวพวกเราจะได้มั่นใจทุกครั้งที่เราจะแชร์อะไรคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะทำทั้งเธอและฉันพวกเรามาช่วยกันเริ่มต้นตอนนี้ครอบครัวจะได้มีความสุขอย่ารีบไปเชื่ออะไรถ้ายังไม่มีข้อมูลจะตั้งพาสเวิร์ดก็เอาให้ยากกว่า1 ถึง 0เด็กเอ๋ยเด็กดีจะพิมพ์อะไรก็ต้องนึกถึงผู้อื่นผู้ใหญ่เอ๋ยผู้ใหญ่ดีถ้าเอาให้ดีก็ต้องตามโลกให้ทันทุกครั้งที่เราจะแชร์อะไรคิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะทำทั้งเธอและฉันพวกเรามาช่วยกันเริ่มต้นตอนนี้ครอบครัวจะได้มีความสุขเด็กดีใช้อินเทอร์เน็ตอย่างปลอดภัยเด็กเอ้ยเด็กดีต้องเรียนรู้โลกออนไลน์เหมือนกัน
เฮ้ย อะไรเนี่ย ตรวจสอบกิจกรรมความปลอดภัยล่าสุด ไม่ใช่ฉัน เฮ้ย รีเซ็ตพาสเวิร์ดใหม่แล้วเขาจะมาเข้ามาดูอินบ็อกซ์เราหรือเปล่าเนี่ย เรื่องสำคัญเก็บไว้ในนั้นเยอะแยะเลย แล้วเราก็ตอบกลับการแจ้งเตือนทันทีเลย เฮ้ย แบบนี้เราจะปลอดภัยไหมเนี่ยอ๋อใช่โทรหาบี้ดีกว่า บี้ก็เคยเจอแบบนี้มาเหมือนกันนี่มา ฮัลโหลครับพี่เปิ้ลว่าไงครับ บี้สวัสดีเป็นไงบ้าง คุยได้ไหม คุยได้พี่ว่าไงครับ คืออย่างนี้บี้ครับ ถามหน่อยสิพอดีเมื่อกี้พี่ได้อีเมลแจ้งเตือนมาว่า มีคนพยายามเข้ามาในบัญชี Gmail ของพี่อ่ะแต่มันไม่ใช่ตัวพี่อ่ะบี้ เฮ้ยได้ไงพี่ พี่ก็เลยรีบเปลี่ยนพาสเวิร์ดก่อนเลยนะ แต่ไม่รู้ว่าต้องทำอะไรต่อไงมันทำให้พี่รู้เลยว่าตัวเองรู้เรื่องความปลอดภัยในโลกดิจิทัลน้อยมากอ่ะทั้ง Gmail ทั้งแอปพอดีพี่จำได้ไงว่าบี้อ่ะเคยเจอแบบนี้มาเหมือนกันใช่ป่ะฮะ โอ้โหพี่โทรมาถูกคนแล้วครับผมนะฮะใจเย็นๆนะพี่ผมเจอมาแล้ว ผมช่วยพี่เองวันนี้ครับ ใช่ดีเนี่ยพี่ตกใจมากเลยเพราะว่าพี่เก็บนู่นเก็บนี่ไว้ในออนไลน์เยอะมากอ่ะ โอเคครับอย่างแรกนะพี่เปิ้ลพี่ไปที่ Gmail ก่อนเลยครับพี่เปิ้ลไปเช็คดูว่าพี่ได้รับอีเมลที่ส่งมาจาก Google หรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวอ๋อได้แล้ว งั้นสบายใจได้พี่ Gmail เนี่ยเขาจะตรวจสอบสัญญาณบางอย่างกับอุปกรณ์ของเราที่เราล็อกอินอยู่ ดูว่ามีอะไรน่าสงสัยหรือเปล่า อ๋อเคยเห็นจริงด้วย เคยได้คำเตือนว่ามีคนพยายามล็อกอินบัญชีของเรา แล้วตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะตอนที่มีคนพยายามแฮ็กบัญชีของบี้อะ ถามได้ดีมากพี่แฮกเกอร์ตอนนั้นพี่เขาข่านเข้ามาโดยระบบฟิชชิงครับฟิชชิงนี่ก็เหมือนกับการที่คนคนหนึงพยายามหลอกให้เราแชร์ข้อมูลส่วนตัวทางออนไลน์ครับปกติจะมาในรูปแบบของอีเมลโฆษณาหรือเว็บไซต์ที่หน้าตาเหมือนกับเว็บไซต์ที่เราใช้ประจำอยู่แล้วอะครับยกตัวอย่างนะคนที่ทำฟิชชิงครับอาจจะส่งอีเมลเหมือนกับส่งมาจากธนาคารเพื่อหลอกบอกให้เราบอกข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีธนาคารของเราอะครับ ที่สำคัญเลยนะพี่ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะก่อนที่จะคลิกลิงก์อะไรอะครับอย่าคลิกมั่วซั่วนะพี่แต่มันมีวิธีหนึ่งนะที่ช่วยให้บัญชีเราปลอดภัยยิ่งขึ้นครับเขาเรียกว่า two step verification ครับหรือการยืนยันแบบ2ขั้นตอน อ๋อมันคืออะไรฮะพี่ two step verification ครับคือการเพิ่มระดับการรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชีของเราครับเผื่อว่าพาสเวิร์ดของเราเนี่ยถูกขโมยไปพอเปิดใช้ two step verification แล้วครับเราจะต้องทำการล็อกอิน2ขั้นตอนครับโดยขั้นตอนแรกครับอย่างที่เรารู้อยู่ก็คือ password ครับส่วนขั้นที่2ครับที่เราต้องมีนั่นก็คือโทรศัพท์ครับซึ่งวิธีเปิดใช้งานง่ายมากๆครับเดี๋ยวเรามาลองทำไปด้วยกันเลยไหมพี่โอ้ได้ครับบี้เอางี้เดี๋ยวพี่ขอเปิดสปีกเกอร์ก่อนนะ โอเคครับโอเคเดี๋ยวพี่ไปที่บัญชี Google นะครับไปที่แผงการนำทางแล้วก็เลือกความปลอดภัยครับการลงชื่อเข้าใช้ Google ครับอันนี้ให้เลือกการยืนยันแบบ2ขั้นตอน two step verification ครับแล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานครับจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนบนหน้าจอเลยครับโอ้โหง่ายเหมือนกันนะเนี่ยไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าทำอะไรกับบัญชี Google ได้เยอะขนาดนี้ ใช่แล้วครับการตั้งค่าบัญชี Google มีฟีเจอร์ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวที่เราสามารถควบคุมเองได้เยอะมากๆเลยครับพี่จริงๆแล้วผมมีวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการรักษาความปลอดภัยให้กับบัญชี Google ด้วยนะเดี๋ยวผมส่งให้พี่ดูเอาไหมโอเคขอบคุณมากครับบี้ช่วยได้เยอะจริงๆนี่บี้ช่วยให้พี่รู้จักเครื่องมือเจ๋งๆหลายอย่างเลยนะต้องเอาไปบอกคนที่บ้านแล้วก็ทีมงานบ้างแล้วไม่เป็นไรครับพี่ยินดีเสมอครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับพี่ถ้ามีอะไรพี่โทรมาได้เลยนะครับผมโอเคได้บี้ขอบคุณมากครับบี้ยินดีครับครับสวัสดีครับ
หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตต้องการการปกป้องมากเป็นพิเศษ หนึ่งในนั้นคือบัญชี Google ของคุณ เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 3 เครื่องมือที่ใช้งานง่าย เพื่อความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของบัญชี เครื่องมือแรกคือการตรวจสอบความปลอดภัย ขั้นแรกไปที่ Security Checkup ซึ่งจะมีคำแนะนำด้านความปลอดภัยที่ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับแต่ละบัญชี นี่คือคำแนะนำบางส่วนที่คุณอาจได้รับ 1. เพิ่มหรืออัปเดตตัวเลือกการกู้คืนบัญชี หมายเลขโทรศัพท์และอีเมลที่ใช้ในการกู้คืน เป็นเครื่องมือด้านความปลอดภัยที่สำคัญ ระบบจะส่งการแจ้งเตือนไปยังข้อมูลติดต่อที่คุณให้ไว้ หากมีกิจกรรมที่น่าสงสัยในบัญชีของคุณ เทคโนโลยีความปลอดภัยที่สร้างขึ้นในตัว จะช่วยแจ้งกิจกรรมที่เกี่ยวข้องมากที่สุดให้กับคุณ หลายกิจกรรมที่อาจเป็นปัญหาจะถูกระบบจัดการโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เช่น Gmail บล็อกสแปมและความพยายามในการฟิชชิงกว่า 100 ล้านรายการทุกวันทั่วโลก 2. เปิดใช้การยืนยันแบบ 2 ขั้นตอน การยืนยันแบบ 2 ขั้นตอนจะช่วยป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เข้ามายังบัญชีของคุณ แม้จะมีรหัสผ่านก็ตาม ถัดไปคุณสามารถไปที่เครื่องมือจัดการรหัสผ่านได้ที่ Password Manager ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ที่พบได้บ่อยที่สุดอย่างหนึ่ง คือการใช้รหัสผ่านเดียวกันในหลายๆ บัญชี เครื่องมือจัดการรหัสผ่านจะช่วยให้คุณสร้าง บันทึก และจัดการรหัสผ่านสำหรับทุกบัญชีของคุณบนโลกออนไลน์ได้อย่างง่ายดายช่วยให้บัญชีต่างๆ ปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านยังช่วยแจ้งเตือนเมื่อรหัสผ่านของคุณถูกบุกรุก ซึ่งอาจเป็นเพราะคุณใช้รหัสผ่านที่คาดเดาได้ง่ายนั่นเอง สุดท้ายนี้คุณสามารถตรวจสอบความเป็นส่วนตัวได้ที่ Privacy Checkup ฟีเจอร์ตรวจสอบความเป็นส่วนตัวจะพาคุณไปตรวจสอบตัวเลือกความเป็นส่วนตัวที่สำคัญต่างๆ ซึ่งเป็นวิธีที่คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้ข้อมูลในการปรับเปลี่ยนประสบการณ์ให้กับคุณ และช่วยให้คุณปรับเปลี่ยนการตั้งค่าให้ตรงกับความต้องการได้ง่ายๆ ในแต่ละปีมีผู้คนถึง 200 ล้านคนเข้ามาตรวจสอบความเป็นส่วนตัวเพื่อให้การดูแลความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ของคุณเป็นเรื่องง่าย การตรวจสอบความปลอดภัย การตรวจสอบรหัสผ่าน และการตรวจสอบความเป็นส่วนตัว จะเป็น 3 เครื่องมือที่ช่วยคุณเริ่มต้นใช้งานจากการตั้งค่าบัญชี Google ของคุณโดยตรง คุณสามารถอ่านและดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ความปลอดภัยของเรา เราออกแบบผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้นความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัย และให้ผู้ใช้ควบคุมการตั้งค่าต่างๆ ด้วยตนเองเพื่อให้ทุกวันของคุณปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วย Google อันนี้อะไรพี่คุดเด็กๆเล่นอะไรกันอยู่คะ อินเทอร์แลนด์แม่ ไหนดูซิ แล้วเราเอาเกมนี้มาจากไหนเนี่ยลูก จากโรงเรียนครับแม่ เพื่อนทุกคนเล่นกันหมดเลย จริงปะเนี่ย จริงค่ะแม่มันเป็นเกมที่โรงเรียนจาก Be Internet Awesome โอ้ อันนี้คือสถานีในเกม ชื่อว่า Mindful Mountain ด่านนี้เราต้องคิดว่าเราจะแชร์ข้อมูลอะไรในออนไลน์ได้บ้าง โห นี่มันดีนะเนี่ย เชื่อไหมว่ารุ่นแม่เมื่อก่อนไม่มีเกมแบบนี้เลย แต่ว่าพวกเราเนี่ยเล่นกันมานานแล้วนะ แม่จะให้อีกแค่คนละ 5 นาที โอเคไหม ขอแม่ขออีก10 นาทีได้ไหม เนี่ยตลอด เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่ให้อีก10 นาทีเดี๋ยวแม่จะกลับมา โอเค โอเคป้าเมื่อกี้นะลูกๆเนี่ยมาเล่าให้ฟังหลายเรื่องของ Be Internet Awesome เนี่ยมันเป็นหลักสูตรที่สอนให้เด็กๆนะได้รู้จักการปฏิบัติตัวบนโลกออนไลน์ น่าสนใจนะ จูนคิดว่าเราควรจะเข้ามามีส่วนร่วมนะกับการพูดคุยในเรื่องพวกนี้ การที่เด็กๆเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของโรงเรียนอะถือว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าเราควรอาจจะเริ่มต้นจากในบ้านด้วยเหมือนกันนะ โอ้ก็จริงเนาะแล้วเราควรจะทำยังไงอะ เดี๋ยวจูนจะโทรหาคุณไม้เลยคุณไม้เนี่ยนะเขามาจาก Google Thailand เลยนะเราอะเคยเจอเขาแล้วเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วที่งาน YouTube Kids อะงั้นเดี๋ยวจูนมาโทรหาคุณไม้ก่อนนะ มีแหล่งข้อมูลด้วย อย่างนี้พี่ต้องไปหาข้อมูลเพิ่มแล้วล่ะ สวัสดีครับคุณจูน สวัสดีค่ะคุณไม้สบายดีนะคะ ผมสบายดีครับคุณจูนโทรมามีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ ค่ะ
คือว่าตอนนี้นะคะ4 อกำลังเล่นเกม Interland ของ B Internet Awesome อยู่อะค่ะ แล้วก็มาสอนจูนว่าจูนจะออนไลน์ยังไงให้ปลอดภัยหรือว่าอะไรที่ควรแชร์ไม่ควรแชร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจูนเลยอยากจะหาข้อมูลเพิ่มว่าเราจะเป็นฝ่ายช่วยเด็กๆคุยเรื่องนี้ยังไงได้บ้างจูนจะได้ช่วยแนะนำเด็กๆได้อะค่ะ ผมดีใจมากๆเลยครับที่เด็กๆได้เรียนรู้หลักสูตร Be Internet Awesome แล้วผมเนี่ยยิ่งดีใจเข้าไปใหญ่เลยครับพอคุณจูนบอกว่าอยากสอนเด็กๆเรื่องนี้เองที่บ้านด้วยจากที่ฟังคุณจูนเล่ามาเนี่ยผมคิดว่าเด็กๆน่าจะกำลังเรียนเรื่องคิดก่อนแชร์นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Be Internet Awesome ยังมีอีกหลายหัวข้อเลยครับอย่างบทเรียนที่สอนเรื่องการตั้งพาสเวิร์ดให้รัดกุมการรับมือกับการไซเบอร์บูลลี่แล้วก็หัวข้ออื่นตั้งแต่คิดก่อนแชร์ไม่ตกหลุมพรางกลลวงเก็บข้อมูลไว้เป็นความลับเป็นคนดีเท่จะตายแล้วสงสัยเมื่อไหร่ก็ถามได้เลยซึ่งเราเนี่ยก็พยายามทำออกมาให้เข้าใจง่ายแล้วก็สนุกด้วยครับเข้าใจง่ายด้วยสนุกด้วยอยากรู้ว่าแล้วเขาจะสอนกันยังไงอะคะก็อย่างที่คุณจูนบอกเลยครับเด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านการเล่นเกมครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย Be Internet Awesome เนี่ยเราสร้างขึ้นมาให้เป็นการเรียนรู้แบบ Interactive ทั้งในแล้วก็นอกห้องเรียนครับซึ่งหลักๆเนี่ยเราเน้นสอนให้เด็กๆท่องโลกออนไลน์อย่างฉลาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยโดยโรงเรียนต่างๆที่เอาหลักสูตรไปใช้มีการตอบรับที่ดีมากครับเราเทรนคุณครูแล้วก็น้องนักเรียนเนี่ยไปแล้วกว่า 1.5 ล้านคนหลังเปิดตัวไปได้สัก1 ปีครึ่งครับเราได้เอาหลักสูตร Be Internet Awesome เข้ารับการประเมินของ Crimes Against Children Research Center จากมหาวิทยาลัยนิวแฮมป์เชียร์ซึ่งจากการประเมินเนี่ยทำให้เราเปิดตัวหลักสูตรใหม่ล่าสุดเพิ่มขึ้นอีกครับหลักสูตรใหม่นี้จะครอบคลุมมากขึ้นตั้งแต่เรื่องพื้นฐานทั่วไปอย่างวิธีการค้นหายังไงให้ได้ข้อมูลที่ต้องการไปจนถึงบทเรียนเกี่ยวกับอารมณ์เช่นการเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆครับดีมากเลยค่ะแล้วคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างจูนเนี่ยมีอะไรให้พอช่วยได้ไหมคะเป็นอีกคำถามที่ดีมากเลยครับภายใต้ Be Internet Awesome เราเพิ่งเปิดตัววิดีโอซีรีส์ใหม่ชื่อ Internet Awesome Parents ซึ่งจะมีคำแนะนำสำหรับผู้ปกครองเกี่ยวกับปัญหาด้านความปลอดภัยบนโลกออนไลน์แบบต่างๆรวมถึงวิธีพูดคุยกับลูกเรื่อง Digital Well-being หรือ Lifestyle Digital ครับเดี๋ยวผมส่งวิดีโอลิงก์สั้นๆให้คุณจูนลองศึกษาแล้วก็แชร์คุณพ่อคุณแม่คนอื่นๆนะครับดีเลยค่ะนอกจากเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องที่เป็นประโยชน์จากเกม Interland แล้วนะคะคุณไม้มีเครื่องมืออื่นที่ช่วยให้พ่อแม่ผู้ปกครองแนะนำคอนเทนต์เนื้อหาดีๆให้ลูกๆบ้างไหมคะจริงๆแล้วมีหลายแอปที่เราแนะนำไว้ใน Internet Awesome Parents ที่คุณจูนน่าจะเอาไปใช้ได้กับที่บ้านนะครับอันนึงที่สำคัญเลยคือ Family Link แอปนี้เป็นแอปที่ช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆของเด็กๆได้ครับอย่างเช่นคุณจูนจะได้ตรวจสอบแอปก่อนที่ลูกจะดาวน์โหลดคุณพ่อคุณแม่จะดูรายงานกิจกรรมของแอปได้ด้วยเราจะดูได้ว่าลูกเราใช้แอปไหนมากที่สุดหรือจะจำกัดเวลาการใช้งานโทรศัพท์ในแต่ละวันก็ได้แอปนี้ใช้ฟรีทั้ง Android และ iOS นะครับนี่แหละค่ะที่อยากได้พูดถึงแอปจำได้ว่าเมื่อ3 ปีที่แล้วที่จูนทำงานกับ YouTube ตอนเปิดตัวแอป YouTube Kids ในไทยอะค่ะจะบอกว่าแอปมีประโยชน์มากๆเลยอะค่ะคนไหมมีอะไรสนุกๆสำหรับเด็กๆแนะนำอีกไหมคะจริงๆแล้ว YouTube Kids เหมาะกับเด็กมากครับเพราะเป็นแอปที่สร้างยากขึ้นมาสำหรับเด็กๆโดยเฉพาะเราอยากให้เด็กๆใช้งานได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยกันครับส่วนเนื้อหาในแอปเนี่ยก็คัดสรรขึ้นมาให้มีแต่เนื้อหาที่เหมาะสำหรับเด็กจริงๆสำหรับเด็กที่โตขึ้นมาหน่อยเราสามารถตั้งค่าให้พวกเขาเข้า YouTube ผ่านบัญชี Google ที่ผู้ปกครองดูแลโดยคุณจูนจะสามารถตั้งค่าเนื้อหาต่างๆได้แล้วก็มีบางฟีเจอร์ที่ถูกปิดใช้งานเช่นแชทสดหรือการซื้อสินค้าจะได้หมดปัญหาที่ลูกเผลอกดซื้ออะไรทางโทรศัพท์โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจครับผมหวังว่าผลิตภัณฑ์ของเราจะเป็นประโยชน์กับครอบครัวและเด็กๆนะครับเพราะว่าทั้งเรื่องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยก็เป็นเรื่องที่ผมสนใจและให้ความสำคัญมากๆอยู่แล้วและอย่างที่คุณจูนก็น่าจะทราบแล้วว่าที่ Google เราออกแบบผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้นความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยและให้ผู้ใช้เป็นผู้ควบคุมการตั้งค่าต่างๆด้วยตนเองครับใช่ค่ะฟีเจอร์พวกนี้ช่วยได้จริงๆแล้วบ้านจูนมีเด็กๆตั้ง4 คนดีมากเลยค่ะที่ YouTube Kids นะคะให้สร้างบัญชีสำหรับลูกๆแต่ละคนได้และยังจัดเนื้อหาให้เหมาะกับพวกเขาได้ด้วยอันนี้ชอบมากเลยค่ะขอบคุณคุณไมค์นะคะที่ช่วยให้คำแนะนำจูว่าพ่อแม่ทุกคนควรลองใช้จริงๆค่ะวันนี้ขอบคุณคุณไมค์มากเลยนะคะยินดีมากครับคุณจูนไว้โอกาสหน้าคุยกันใหม่นะครับสวัสดีค่ะป้าเมื่อกี้ไปคุยกับคุณไมค์มาแหละเรื่องของความปลอดภัยบนโลกออนไลน์
แล้วเพิ่งรู้แล้วนะว่าเขามีพวกเครื่องมือให้ใช้ฟรีเยอะมากเลยนะเพื่อเอามาควบคุมแอปอีกทีนึงจริงๆแล้วเราเนี่ยนะควรจะบาลานซ์เรื่องของการออนไลน์เรื่องของออฟไลน์ให้มันดีนะไม่งั้นสุขภาพเราอาจจะเสียว่าแต่จะไปไหนเนี่ยแต่งตัวซะหล่อใช่ อ๋อเมื่อกี้เห็นจูนคุยกับคุณไม้ อ่า พี่ก็เลยอยากจะหาข้อมูลเพิ่มให้ พอดีพี่เปิ้ลได้นัดสัมภาษณ์กับบุคคลสำคัญ2 ท่าน ท่านเนี่ยจะให้ความรู้ข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยบนโลกออนไลน์ได้เป็นอย่างดี โอ้ยจริงจังนะเราเนี่ย เดี๋ยวกลับมาซีออนแล้วมาคุยกัน โอเคได้เดี๋ยวเย็นนี้เจอกันนะ ได้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้าร่วมงาน Safer with Google a Google for Thailand Event ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะคุยกันในหัวข้อความปลอดภัยในโลกดิจิทัล ผมขอแนะนำคุณตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สวัสดีครับ และคุณแจ็คกี้หวัง Country Director Google ประเทศไทย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณเปิ้ลสวัสดีค่ะ ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านนะฮะที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะครับ คุณแจ็คกี้ครับ ค่ะ ตั้งแต่เริ่มต้นสถานการณ์โควิดแบบนี้เนี่ยเราจะเห็นได้นะฮะว่าผู้คนเนี่ยได้หันมาใช้งานออนไลน์มากขึ้นเยอะมาก ตั้งแต่เด็กไปจนถึงคนสูงอายุเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่ามีทั้งข้อดีอยู่มากมายนะฮะแต่ทีนี้เนี่ยมันมีความเสี่ยงฮะที่มันเพิ่มขึ้นจากคนจำนวนมากนะฮะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานออนไลน์เป็นครั้งแรกแล้ว Google เนี่ยมีวิธีอย่างไรบ้างที่จะช่วยให้ผู้ใช้ออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยครับ ค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าโลกออนไลน์ก็มีข้อดีหลายอย่าง แม้ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เปิดโอกาสให้เจอความรู้ใหม่ๆ หรือการที่เด็กๆได้เรียนหนังสือ และทุกคนติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นค่ะ แต่ถึงแม้ว่าการใช้เทคโนโลยีจะมีประโยชน์มากมาย แต่ก็มีเรื่องที่น่ากังวลบ้างซึ่งเรื่องที่น่าเป็นห่วงและต้องช่วยกันเฝ้าระวังในโลกออนไลน์อันดับต้นๆของเมืองไทยมีด้วยกัน3ด้านค่ะ 1. การแฮ็กและความปลอดภัยของข้อมูลผู้ใช้ 2. การแพร่กระจายของข่าวปลอมและ 3. ความปลอดภัยของเด็กๆในโลกออนไลน์ค่ะในมุมของ Google เองเนี่ยค่ะเราก็เห็นว่ามีคนไทยหลายล้านคนที่เข้ามาใช้ Google เพื่อจะหาคำตอบจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ก็ได้เราจึงถือเป็นความรับผิดชอบของทางเราในการปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของทุกคนซึ่งเราออกแบบผลิตภัณฑ์โดยมุ่งเน้นความเป็นส่วนตัวความปลอดภัยและผู้ใช้เป็นผู้ควบคุมการตั้งค่าต่างๆด้วยตนเองค่ะ โอ้ ค่ะ ขอบคุณมากครับคุณ ค่ะ แจ็คกี้ครับทีนี้ท่านรัฐมนตรีนะครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าในด้านการศึกษาเนี่ยมีความท้าทายอย่างไรบ้างนะครับในสถานการณ์โควิดแล้วก็กระทรวงศึกษาธิการเองเนี่ยได้ช่วยเหลือครอบครัวอย่างไรบ้างครับในสถานการณ์แบบนี้ครับ ค่ะคือต้องเรียนคุณเปิ้ลก่อนนะคะว่าในสถานการณ์โควิดเนี่ยก็เรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่าเราเป็นสงครามในเรื่องของโรคติดต่อเลยดีกว่านะคะเรียกว่าเราต้องใช้ชีวิตแบบ new normal ในการเรียนรู้เพราะฉะนั้นกระทรวงเองเนี่ยคอนเซปต์ชัดเจนแนวคิดชัดเจนว่าทำยังไงภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้การเรียนรู้ของเราต้องไม่หยุดนะคะให้กับเยาวชนกับผู้เรียนภายใต้ความปลอดภัยมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราก็มีรูปแบบของการเรียนที่ชัดเจนที่อาจจะได้มีการผ่านไปทางสื่อหลายๆครั้งแล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นการเรียน5รูปแบบนะคะไม่ว่าเป็นการ